เรื่องราวเหนือชั้นรอบโลกนะครับในรายการเหนือชั้นพันแปลกในค่ำคืนนี้นะครับเป็นเรื่องที่สร้างความฮือฮามาทั่วโลกแล้วใช่ค่ะเพราะว่าโดยส่วนตัวดิฉันเองก็ไปเช็คในอินเทอร์เน็ตมานะคะแล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนเข้าไปดูถึง10 ล้านคนเลยทีเดียวมากมายจริงจังมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับจังหวะลีลาการเต้นนิดนึง ใช่ไหมฮะ คุณไปดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ยธรรมดาธรรมดาไปใช่ไหมก็เป็น1 ใน 10 ล้านแต่คนนี้เนี่ยเป็น1 ในไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้มีโอกาสไปเห็นของจริงในสถานที่จริงผู้ชายคนนี้ไปมาแล้วถูกต้องคุณเจครับสวัสดีเก่งมากเลยสวัสดีคุณเจนะครับต้อนรับคุณเจด้วยนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับเรื่องราวที่ไปดูมาไปถึงประเทศอะไรนะครับPumunta tayo sa Pilipinasคุณเจไปเจอพายุมาโหน่าตกใจมากเลยนะครับเครื่องบินก็โยกไปโยกมาสุดท้ายเราก็ลงจนถึงซีบูนะครับนี่เราถือว่าโชคดีมากๆเลยที่เราสามารถถ่ายเรื่องนี้ได้นะครับเพราะเกือบไปไม่ถึงนะครับซีบูมันอยู่ที่ไหนของฟิลิปปินส์อยู่ภาคใต้ของฟิลิปปินส์นะครับของเขาเรียกว่าภาควิสัยไปทางใต้คราวนี้แปลว่าพายุยังไม่ถึงเท่าไหร่ยังไม่ถึงเท่าไหร่นะครับเราพ้นพายุตรงนั้นนะครับแต่ว่ามีอะไรที่แปลกมากเลยนะครับน่าตื่นเต้นตื่นเต้นกว่าพายุนี่เหรอตื่นเต้นนะครับแต่อันนี้เป็นพายุคนนะครับSa isip at sa gawa ngunit bakit mga pinuno puro lamang salita isang gobyerno na kaisik murain at matawa na may pamilyang kumakain ang kulang sa 2 beses sa isang araw minsan wala ngang panlugo bakit ganito kababaw isang pagkain nila ngawan dadaputin at kakainin ng batang gutom alam ba ng mga husgado at lahat ng hukom na merong mas masahol pa sa hatol ng kamatayan yan ay ikay maging mahirap sa sarili mong bayan mga bata na ang dapat nang ginagawaเหนือชั้นรอบโลกวันนี้นะครับเราอยู่ที่เมืองซีบูซึ่งอยู่ภาคใต้ของประเทศฟิลิปปินส์นะครับอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับก็เป็นเรือนจำประจำจังหวัดซีบูนะครับและในเรือนจำแห่งนี้นะครับมีอะไรที่ดูแล้วอึ้งดูแล้วทึ่งต้องยอมรับว่าเหนือชั้นจริงๆนะครับคุณไปที่เมืองซีบูซึ่งอยู่ตอนใต้ของประเทศฟิลิปปินส์คุณพาเราไปพบกับเมื่อกี้นี่นะครับพบกับคนสุดท้ายน่ากลัวสุดเลยนะสาวคนสุดท้ายนั่นเมื่อกี้ผู้หญิงหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเมื่อกี้ไม่ใช่ผู้หญิงจริงๆคุกนี้เป็น maximum security ครับคือเป็นนักโทษที่ทำความร้ายแรงมาเขามีมือปืนรับจ้างมีฆาตกรมีสารพัดโจรนะครับอยู่ในคุกตรงนั้นแล้วมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับแต่นักโทษที่เจอเมื่อกี้เป็นผู้ชายครับไม่ใช่ผู้หญิงเราอย่างที่เราเคยเห็นในคลิปที่คุณเปิ้ลเห็นในวิดีโอคลิปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะเป็นการเต้นกันแต่ดูในคลิปมันไม่เท่าไหร่นะแต่ที่เราลงไปเขาให้เราสามารถลงแล้วก็อยู่ร่วมกับนักโทษนะครับคุณเข้าไปอยู่ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมคาดไม่ถึงว่าเราจะมีโอกาสแบบนี้ในชีวิตที่จะเข้าไปเต้นกับนักโทษคุกตรงนี้เขาบอกว่ามีทั้งหมดประมาณ 1,585 คนมีทั้งผู้หญิงกับผู้ชายนะครับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเดือนละครั้งเองนะครับแล้วมันแปลกจริงๆแล้วข่าวจากเรื่องนี้ก็กระจายไปทั่วโลกแล้วนะครับมีคนกำลังเข้ามาจากทั่วโลกนะครับเราเห็นเยอะมากครับ What's this is part of the act? Yes, this is part of the act, the interpretation dance of Thriller. Thriller โอเคเขาบอกว่าเขาจะใช้ในฉากของเพลง Thriller นะครับนี่ยิ่งงงนะครับนี่ไม่รู้เขากำลังทำอะไรอยู่ครับเขาจะฝังศพหรือยังไงเดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับกำลังเริ่มแล้วนะครับตื่นเต้นมากเลยผีจะตามมานะครับน่ากลัวมากเลยดูสิผีกำลังมากันอยู่ครับมันเป็นซอมบี้นะครับผีดิบออกมาขึ้นชื่อไปทั่วโลกครับนี่เขาเรียกว่าการลงโทษแบบมีเมตตาครับมันตกนรกน่ากลัวมากเลย คุณผู้ชมครับ
นี่แหละครับคือการแสดงโชว์เพลงทิวเลอร์ของราชาเพลงป๊อปขวัญใจชาวโลกไมเคิลแจ็คสันดูลีลาท่าทางและความพร้อมเพรียงสิครับ สุดยอดจริงๆ You're fighting for your life and stand up together, I'm gonna bring it to life. Darkness falls across the land. The midnight hour is close at hand. Creatures crawl in search of blood to terrorize your neighborhood. The foulest stench is in the air, the funk of 40,000 years, and grisly goons from every tomb are closing in to seal your doom. And those อันนี้เราเห็นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าปากมันกินตัวเราสุดท้ายจะไม่มีเหลือนะครับเราตกนรกอย่างนี้เลยนะครับทำไมถึงเขาเลือกเพลงนี้ของไมเคิลแจ็คสันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่การกระทำกับบาปก็จะมีต่อตัวเรานะครับ เราจะไม่มีอะไรเหลือนะครับโอ้โหตอนนี้เราอยู่ backstage นะครับเขากำลังเตรียมสำหรับเพลงต่อไปนะครับสงสัยจะเป็น MC Hammer นะครับจะเป็นแรปนะครับ แรปนั่นแหละครับไม่ใช่ปัญหาครับดูสิครับแม่บิดหน้าบิดหลังมือขาพร้อมเพรียงกันมากแรปก็แรปครับอย่างนี้แดนเซอร์ตกงานแน่ๆครับ เสร็จจากแรปแหวกฝูงชนออกมาครับอิมพอร์ตมาจากแดนกิมจิครับ cover ท่าเต้นของหนุ่มๆซุปเปอร์จูเนียร์กับเพลง sorry sorry ดูสิครับจะเจ๋งขนาดไหน ขอชมหน่อย นี่ผมนึกว่าอยู่แถวสยามนะครับเนี่ยเหมือนมากๆครับ จะส่งประกวดเต้น cover กับเขาบ้างไหมครับเนี่ยมีแววนะครับ 하나밖에 안 보여. 나는 내가 말이 잘하는지 내게 말해줘. ยังไม่หยุดครับยังไม่หยุดถ้าทางจะมันครับพริ้วมากๆครับพริ้วจริงๆ โอ้โหคุณผู้ชมสังเกตให้ดีนะครับ คุณลุงครับคุณลุงโบกไม้โบกมือครับ โอ้โหจิตวิญญาณของซีวอนเข้าสิงครับ มันจริงๆครับคุณลุงครับถนอมร่างกายหน่อยนะครับสังขารไม่เที่ยงครับคุณลุงครับให้พร้อมนะครับให้พร้อมอย่าแตกแถวนะอย่าแตกแถวนะใกล้จบแล้วดีสามัคคีกันมาก เยี่ยมสุดยอด อย่างนี้เลย ทึ่ง ไมเคิลและที่สำคัญนะคุณน่ะลงไปอยู่ข้างล่างของเขา อ๋อ เนี่ย ไม่กลัวเหรอ ผมอยู่ คะ ข้างล่างนะครับพอเข้าไปปุ๊บเขาบอกว่าเอาอย่างนี้เรามีกล้องตัวหนึ่งอยู่ข้างบนครับเราให้ผมในฐานะที่เป็นพิธีกรลงไปข้างล่างกับนักโทษหมดเลย ผู้ตาย ตกใจ อ๋อ แต่พอเข้าไปโหสนุกมากเลย ทั้งหมดนี้นะครับเป็นความคิดของคุณไบรอน